สวัสดีค่ะช่องบนนะคะวันนี้เรามาอยู่กับเครื่อง MacBook นะคะตัวนี้จะเป็น MacBook Pro A1502 นะคะปี15ก็นี่คุณลูกค้านะคะเข้ามาก็คือทำปุ่มหายนะคะก็คืออาจจะเกิดจากแตกนะคะก็คือลูกค้านะคะก็คืออาจจะแงะขึ้นมาเองนะคะแล้วก็แตกนะคะทำให้ปุ่มมันหลุดหายไปนะคะตัวนี้ ก็จะเป็นในส่วนของตัวสแปร์พาร์ตตัวนี้อันนี้เราก็เปลี่ยนนะคะตัวใหม่ก็จะเป็นปุ่มแท้นะคะเปลี่ยนนะคะก็ลักษณะจะเหมือนกันเลยนะคะนี่เราก็ใส่ไปเลยตัวนี้เปลี่ยนเฉพาะปุ่มนะคะเรารับทุกรุ่นนะคะก็ถ้าคุณลูกค้าท่านใดนะคะที่ปุ่มแตกหรือว่าเสียหายนะคะสนใจก็สอบถามเข้ามาทางแอดมินได้นะคะก็เปลี่ยนไม่นานค่ะสำหรับเปลี่ยนปุ่มอันนี้เราก็เปลี่ยนเป็นตัวคีย์นะคะเฉพาะตัวคีย์แคปนะคะเวลา แตกหรือเสียหายก็ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะสามารถติดต่อร้าน Smile Tea Service ได้เลยนะคะก็สำหรับวันนี้ช่างโบขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ